ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเทคโฟโต้ถ่ายไปเรื่อยนำพามาอยู่ที่กม11นะครับจุดที่เรายืนอยู่นั้นมองเห็นรถที่กำลังเข้ามาคือขบวนด่วนดำครับทำขบวนโดยอาร์สตอมกำลังมุ่งหน้ามาหาเรากำลังพุ่งมานี่คือด่วนดำนะครับมาแต่เช้าแล้วผมนึกว่าออกไปแล้วนะฮะที่ไหนได้ผมมากม11เพิ่งจะออกมา4225ครับอาร์สตอม4225ทำขบวนยาวๆเลยครับสิ่งที่เราจะเห็นนะนี่ขยะครับก็เดี๋ยวคงจะสะอาดนะฮะไม่นานนี้อาจจะมีการทำความสะอาดหรือเริ่มเคลียร์กันแล้วบวนด่วนดำน้ำมันดิบแม่น้ำบึงพระนะครับก็ผ่านไปแล้วนำพามาชมเพียงเท่านี้แล้วครับวันนี้ก็สวัสดีครับ